เรียกได้ว่าปล่อยกันออกมาแบบหายใจไม่ทันเลยครับสำหรับเจ้าดูคติไฮเปอร์โมตาร์ใหม่ปล่อยสเปคเครื่องยนต์แบบคร่าวๆออกมาแค่2-3วันแล้วก็ปล่อยสเปคเต็มพร้อมปล่อยตัวรถและสเปคจริงๆแบบเป็นทางการออกมาตามมาติดๆเลยในระยะเวลา2-3วันซึ่งอ่านไออันเดิมเรามีข้อมูลแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้ชัดเจนมากพอปล่อยชัดเจนก็ต้องมาทำใหม่เลยทีนี้ก็มาอัปเดตกันเลยว่าเป็นคันเนี่ยเปิดตัวกันมาแล้วกับเจ้าดูคติไฮเปอร์โมตาร์698ไปดูรายละเอียดกันสวัสดีครับเพิ่งอัพคลิปไป1-2 วันที่แล้วอันนี้ออฟฟิเชียลเพิ่งเปิดทุกอย่างเลยเมื่อคืนนี้วันที่ผมอัดคลิปก็คือเมื่อวันที่คืนของวันที่2ของเมืองไทยนะแต่จริงเมืองนอกก็เป็นที่3แหละอันนี้ก็อัดคลิปเลยเดี๋ยวรีบออนเลยเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตจากข้อมูลที่แล้วซึ่งผมคิดว่ามันจะแบบทิ้งช่วงให้หายใจหน่อยโอ้โหมาติดเลยปล่อยภาพเครื่องยนต์แล้วก็ปล่อยตัวรถเลยก็ดีไม่ต้องรอกันนานไม่รอนานเป็นรถที่ในรอบหลายปีที่ตื่นเต้นนะครับดูปกติมาทำสูบเบียร์แล้วก็ได้รถที่เบามาดูคร่าวๆมาย้อนคร่าวๆดีกว่าเครื่องยนต์ก็เดี๋ยวจะเน้นเครื่องยนต์หน่อยว่าอะไรยังไงนะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นบอกสูบเครื่องชักก็บอกไปแล้ว116คูณ62.4ก็เป็นชักสั้นมากๆดีแรงม้าสุดๆอัตราส่วนกำลังอัด13.1:1นะครับลิ้นเร่งก็62มิลเป็นวงรีเสื้อสูบก็อลูมิเนียมวาล์วไอดีไทเทเนียม46.8มิลวาล์วไอเสีย38.2มิลระบบวาล์วเดสโมก็ยังอยู่อันนี้เข้าไปเร็วๆคร่าวๆนะครับ659ซีซีฝาครอบเครื่องยนต์ฝาครอบวาล์วเป็นแมกนีเซียมการออกแบบเครื่องยนต์ก็คือเอาชุดเกียร์ครับชุดเกียร์ที่เป็นเฟืองแกนตามขยับขึ้นไปทำให้เสื้อสูบกับแคร้งเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเครื่องยนต์ก็จะเบาขึ้นนะครับข้อเหวี่ยงจะเป็นแบบสูบเดียวแต่แบบไม่สมมาตรผมก็คิดได้มันเป็นที่มาของการใช้บาลานเซอร์2ตัวเพราะว่าเขาใช้ข้อเหวี่ยงไม่สมมาตรนี่เองมันก็เพิ่งเฉลยจากข้อมูลจริงๆนะฮะข้อเหวี่ยงมันจะไม่สมมาตรแล้วก็ต้องเลยใช้บาลานเซอร์2ตัวมาช่วยหักล้างการทำงานมันก็จะแบบไม่ได้หักล้างเป็น4 ทิศมันจะแบบแปลกๆครับมันจะเยื้องๆกันก็ประมาณตามวิดีโอที่ขึ้นเลยปั๊มน้ำมันเครื่องก็สไตล์รถแข่งผมก็ไม่รู้ว่ารถแข่งรถธรรมดาต่างกันเนี่ยแต่ผมว่าก็เป็นเฟืองดาวแล้วก็ปั่นปกติครับแต่อาจจะทนขึ้นอะไรประมาณนี้อัตรารถเกียร์ยาวก็อย่างที่บอกไปแล้วในคลิปก่อนแรงม้าอันนี้ Official นะครับ77.5 แรงม้าที่ 9,750 รอบแรงบิด63 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบแล้วก็รอบตัดที่ 1250 ก็ตัดประมาณหมื่นเล็กๆใส่ท่อแต่งครับต้องท่อแต่งตามโรงงานก็เป็นท่อเทอร์มิกโดนิท่ออิตาลีครับน่าจะเป็นของแต่งที่ซื้อได้ที่ศูนย์เลยก็เพิ่มมาอีกเล็กน้อย 6-7 ตัวก็จะได้เป็น 84.5 แรงม้าที่ 9,500 รอบแรงบิด67 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบสิ่งที่น่าสังเกตก็คือจาก 77.5 แรงม้าที่ 9,750 พอใส่ท่อแต่งเนี่ยกับการว่าได้แรงม้ามากขึ้นเป็น 84.5 ที่รอบต่ำลงคือ 9,500 แรงม้ามา 84 เลยก็น่าจะดีครับน่าจะเป็นแบบซื้อรถเนี่ยเหมือนถ้าคนมีตังค์ซื้อก็บังคับซื้อท่อด้วยมันต้องมาเลยถ้าวิ่งดีขึ้นขนาดนี้นะครับท่อก็เป็น1 ออก 2ก็คือสูบเดียวออกมาท่อเดียวแล้วแยกเป็น2ข้างออกตูดสลิปเปอร์คัตต้องมีอยู่แล้วลดแรงท้อขนาดนี้ที่น่าสนใจเดี๋ยวผมมีกราฟขึ้นให้ดูนะครับที่น่าสนใจเครื่องบล็อกนี้ก็เลยที่ดูเมื่อวานว่าเครื่องมันยังเน้นทอร์กอยู่เพราะว่าเขาเคลมมาเลยว่า 70% ของทอร์กทอร์กมันสูงสุดมันอยู่ที่63 นิวตันนะรถเดิมนะครับ 70% ของทอร์กเราปั่นรอบไปแค่ 3,000 รอบมาแล้วดังนั้นรอบเครื่องไป 3,000 รอบเนี่ยเราได้ทอร์ก 70% ขึ้นไปจนรอบตัดเลยแล้วที่สำคัญคือมันมีอีกตัวเลขหนึ่งก็คือถ้าเราต้องการทอร์ก 80% อาจจะใช้รอบมากขึ้นคือที่ 4,500 รอบเนี่ยจะได้ทอร์ก 80% ของทั้งหมดที่รถทำได้ครับแต่สิ่งที่น่าว้าวคือทอร์ก 80% ของทอร์กทั้งหมดก็คือ63 นิวตัน 80% ก็น่าจะสวอปมา45 นิวตันอะไรแบบเนี้ยจะมีให้ใช้ตั้งแต่ 4,500 รอบยันรอบตัด 1,250 รอบเลยก็คือเอาเป็นว่าขี่แบบคนธรรมดาแบบเข้าใจง่ายคือตั้งแต่ 3,000 รอบมีทอร์กให้ใช้ตลอดมันเป็นรถสร้างมาเพื่อความสนุกอย่างแท้จริงนะครับขี่เพื่อความมันอย่างเดียวเลยสะใจแน่นอนอีกการหนึ่งเหมือนดูคติเขาได้ยินผมบ่นผมไม่เคยใช้นะแต่ว่าเพื่อนๆที่เคยใช้ก็บ่นอินเทอร์วัลปีรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง15,000 โลต่อ1 ครั้งประหยัดขึ้นแล้วก็ระยะเช็ควาล์วอยู่ที่
30,000 โลก็กำลังดีแล้วก็เป็นโซ่ราวลิ้นแล้วเช็ควาล์วเที่ยวนี้ก็คือเป็นเช็คระยะวาล์วปกติเลยไม่ต้องเป็นสายพานราวลิ้นละเนี่ยเพราะเป็นโซ่ราวลิ้นละสำหรับยุโรปคนที่ใช้กับ PA2 ก็ได้เวอร์ชั่นแรงม้า45-47 ตัวมีขายด้วยให้ใช้ด้วยเอาจริง45 ตัวก็ถ้าทรงโมตาร์ก็เหลือพอนะผมความคิดผมแต่ถ้าแบบเอาโหดเลยก็ไปจัดเต็มไปเลยเฟรมคือโครงสร้างตัวถังเป็นเฟรมเหล็กแบบหิ้วเครื่องคือเครื่องแขวนรู้แล้วว่าเพื่อนๆคิดอะไรอยู่ถ้าคิดว่าจะเอาไฮเปอร์มาดัดตัวนี้ไปใส่ล้อหนามและลุยอย่านะครับมันไม่ได้นะเพราะว่าพวกรถวิบากเนี่ยมันต้องเป็นเฟรมทรงเปรมาหิ้วเครื่องมาอุ้มเครื่องไว้เพราะว่าเฟรมเนี่ยจะเป็นตัวพอเราติดตั้งกันกระแทกอ่ะมันจะเป็นตัวรับแรงถ้าเอาแบบเฟรมแล้วก็เครื่องห้อยแบบเนี้ยมีแข้งทะลุครับแล้วก็น่าจะแพงมหาศาลมันทำมันเป็นรถฟันไบค์สำหรับทางดำแล้วก็เป็นโมตาร์ดไว้ดิฟเล่นในสนามอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้เลยซื้อมาก็ขี่แบบนั้นเลยลุยได้ไหมขี่ท่องเที่ยวแบบผมขี่ดิทิกเกอร์อยู่เนี่ยผมก็ไปได้หมดนะแต่ถ้าเป็นหินใหญ่ๆที่ต้องปีนต้องโหดๆแบบพี่ฮัทอินดูโร่ก็ไปไม่แต่ถ้าไปไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นแบบขี่ท่องเที่ยวลูกลังนะผมว่าขี่ได้หมดไม่ต่างโชคหน้าเป็นของมาช็อกชี่แกน45 มิลก็เป้งเลยช่วงยุบยังไม่ทราบครับแต่มาตรฐานผมว่าน่าจะมี8-9 นิ้วแต่ตอนนี้ยังไม่ออกมานะครับล้อก็ลายมาตรฐานทรงรูปตัว Y 5 ก้านแล้วก็ขอบล้อหน้าก็แทบจะเป็นมาตรฐานของรถล้อ17แล้วคือกว้าง 3.5 นิ้ว17 นิ้วให้ยางมาตรฐานก็คือยางเป็นลอสโซโฟนะฮะ120/70ส่วนหลังก็จะให้ระบบ Progressive Link ก็คือลิงก์เขาวางลิงก์กระเดื่องทดแรงเนี่ยให้เป็น Progressive ก็คือช่วงต้นจะนุ่มหน่อยยิ่งโชคทำงานอาจจะอาจจะดิฟแรงหรืออาจจะแบบถ้ากระแทกแรงขึ้นเนี่ยโชคมันจะแข็งขึ้นเพราะโดยลิงก์ Progressive อัตราทดมันจะเปลี่ยนอันนี้คร่าวๆนะครับโชคหลังใช้ของแซกเยอรมันปรับได้ทุกอย่างcompression rebound สวิงอาร์มก็จะมาปกติเราชิงกับสวิงอาร์มเป็นโปรอาร์มมาเป็นข้างเดียวแต่นี่คือเป็นสวิงอาร์มคู่เลยเพราะว่าสวิงอาร์มคู่กล้าพูดได้เลยว่าในน้ำหนักเท่ากันนะครับแข็งแรงกว่าและเบากว่าพอเป็นโมตาร์เนี่ยมันขี่โหดอะสวิงอาร์มคู่น่าจะโอเคกว่าล้อหลังก็ลายเดียวกันแล้วลายหน้าลาย Y5 ก้านความกว้างแต่ที่น่าสนใจล้อหลังจะกว้าง5 นิ้วรัดด้วยยาง160/60มันเลยดูอมยางซึ่งทำเผื่อถ้าใครอยากจะอัพไป180ก็ได้นะถ้าซื้อมาแต่ว่าผมว่าพอยางขอบ5 นิ้วเนี่ยใส่กับยาง160เนี่ยมันสวยมันอมเลยส่วนรถญี่ปุ่นก็ชอบใช้ถ้ายาง160รถญี่ปุ่นทั่วไปจะชอบใช้ยางขอบล้อ 4.5 ครับมันก็จะรู้สึกป้านๆหน่อยอันนี้คือสวยแน่นอนครับใส่คือมาสวยเลยเบรกหน้าเป็นยางข้างเดียว330 Brembo Caliper เป็น M4 30หรือ32ผมไม่แน่ใจประมาณนี้เบรกมือก็ปรับได้การเบรกปรับได้แล้วรถระดับนี้ครับแล้วก็ระบบ ABS เป็นของ Bosch หลังก็เป็น245ก็ทั่วไปมาตรฐานเป็นที่รู้กันเป็นรถวิบากแท้ๆนี้เบาะก็ต้องสูง900 กว่านี้สูงไหมเอาเป็นว่ารถบ้านเราที่เราใช้กันอยู่อะเบาะสูงไม่เกิน800คิดไปว่าบวกไปอีก10 เซนจากเบาะเวฟประมาณ700 กว่าบวกไปอีก10%จากเวฟประมาณนี้ก็คือสูงเลยน้ำหนักที่ลุ้นก็คือน้ำหนักcrab weight ปกติ crab weight โดยทั่วไปครับเขาจะคิดที่ลดรวมของเหลวรวมน้ำมันด้วยแต่อันนี้คือเป็น crab weight without น้ำมันในถังก็คือรวมของเหลวรวมน้ำมันเครื่องแล้วรวมหล่อเย็นทุกอย่างแล้วแต่ไม่รวมน้ำมันในถังน้ำหนัก151 กิโลแต่น้ำมันในถังจุ12 ลิตรก็ผมตีว่า10 กิโลนิดๆก็ตีว่าน้ำหนักรวมเป็น160 กิโลต้นๆเบาไหมถือว่าเบามากๆครับในความแรงขนาดนี้ในรถคลาสนี้นะครับถือว่าเบามากอัตราการสิ้นเปลือง 4.8 ลิตรต่อ100 โลผมว่าเขาเทสน่าจะผมว่าถ้าเรามาขี่มันเป็น120อ่ะทำได้อยู่นะ20 โลลิตรประมาณ20 โลลิตรผมว่าทำได้อยู่ไม่ได้น่ากลัวอะไรก็ประมาณนี้ครับแบบรวบรัดเร็วๆไม่ได้เจาะลึกมากแต่ว่าผมว่าทุกคนก็พอรู้แล้วเพราะทำคลิปมา2 คลิปแล้วเรื่องเครื่องยนต์ก็พอรู้เรื่องแล้วก็ประมาณนี้เป็นรถที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งแต่ถ้ามาขายบ้านเราราคา 4-5 แสนนะโดยทั่วไปก็คงซื้อไม่ได้คงรายได้ไม่ถึงครับแต่ว่าถ้าใครมีงบแล้วชอบแนวนี้จัดได้เลยมันโหดจริงแล้วก็เป็นโซ่เราเลยแล้วเซอร์วิสอินเทอร์วัลระยะเซอร์วิสน่าจะใช้ตังค์น้อยลงครับน่าจะโอเคขึ้นผมก็
ชอบมากแล้วก็เผื่ออีก5 ปีใครไม่รู้อีก5 ปีผมอาจจะขี่ดูติรุ่นนี้ก็ได้เพราะรอมือสองราคาแบบลงมาที่เราซื้อได้อะไม่แน่ก็รอดูว่ามีปัญหามีอะไรไหมก็ต้องรอดูผู้ใช้ต่อไปครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ